เรื่องการยุบพรรคไม่ใช่เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่มากๆเพราะฉะนั้นเพื่อที่จะทำให้มันสิ้นข้อสงสัยศาลรัฐธรรมนูญจึงไม่ผลีผลามทั้งจริงๆแล้วเนี่ยศาลเคยวินิจฉัยแล้วว่าการนำ112มาหาเสียงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นการเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์และแล้วมาถึงวันนี้นะจะบอกตรงๆว่าบ่วงกรรมที่ทำกันไว้มันก็ยังไม่จบไม่สิ้นนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราคุยกันยาวๆเลยนะครับเบรก1เบรก2แล้วเบรก3วันนี้ก่อนที่จะไปแตะเรื่องคุณทักษิณวันนี้ต้องคุยอยู่แล้วละมันมีเรื่องของคุณเศรษฐากับก้าวไกลท่านผู้ชมลองคิดกันเล่นๆว่าใครจะไปกันก่อน ใครจะไปก่อนกันใครจะหลุดจะก่อนกันนะฮะเพราะว่าถ้าดูจากศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยยังไม่สรุปชัดเจนว่าจะเปิดให้ไต่สวนคดียุบพรรคก้าวไกลจากข้อหาเรื่องพฤติการล้มล้างและเป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับต่อการปกครองหรือไม่ซึ่งมันไม่ใช่วันนี้แน่นอนนะฮะพอนี้พอเห็นข่าวที่ออกมาแล้วเดี๋ยวไปฟังมุมมองของอาจารย์เสรีสิครับว่าวันนี้อาจารย์จะมีทัศนะต่อเรื่องนี้อย่างไรเรื่องการยุบพรรคไม่ใช่เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่มากๆแล้วก็คนหลายๆคนก็ไม่เห็นด้วยกับเรื่องการยุบพรรคคือไม่ได้หมายความว่าอยู่ข้างใดข้างหนึ่งนะบางคนเขามองว่าการยุบพรรคเนี่ยเป็นการละเมิดสิทธิ์ของคนที่อยากจะเลือกพรรคดังกล่าวที่ถูกยุบไปเพราะฉะนั้นเพื่อที่จะทำให้มันสิ้นข้อสงสัยนะครับศาลรัฐธรรมนูญจึงไม่ผลีผลามทั้งจริงๆแล้วเนี่ยศาลเคยวินิจฉัยแล้วว่าการนำ112มาหาเสียงเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่เป็นการเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์และได้สั่งห้ามว่าอย่าทำต่อซึ่งตรงนี้ทางด้านก้าวไกลเขาก็สู้ใช่ไหมครับว่าก็ในเมื่อบอกว่าอย่าทำต่อเขาก็ไม่ทำแล้วไงแล้วตรงนี้จะมาบอกว่าผูกพันจนถึงขนาดยุบพรรคมันคงไม่ใช่มั้งดังนั้นเขาจึงมีการโต้แย้งไป9ข้ออย่างที่เรารู้แล้วนะครับซึ่งศาลรัฐธรรมนูญท่านก็โอเคท่านก็ยินดีรับฟังและท่านก็ตั้งประเด็นในการที่จะต้องพิจารณาต่อเอาไว้เพื่อที่ว่าในวันที่ท่านวินิจฉัยอย่างไรก็ตามจะเห็นว่าท่านได้ทำอย่างรอบครอบแล้วไม่ว่าท่านจะยุบหรือไม่ยุบก็ตามฝ่ายที่อยากให้ยุบจะได้ไม่มาต่อว่าท่านเนี่ยตัดสินง่ายไปหรือคนที่ไม่อยากให้ยุบแล้วเกิดไปยุบก็ไม่สามารถจะมาบอกว่าโอ้โหนี่ตั้งเป้าในการที่จะทำร้ายกันในการที่ทำลายกันในการที่ไม่อยากให้เขาเติบโตใช่ไหมเพราะถึงวันที่จะอ่านคำวินิจฉัยพี่เชื่อว่ามันก็คงเป็นปึกหนาแล้วต้องอ่านนานอีกเหมือนเดิมแล้วก็คงจะยาวๆเพราะดูจากเอกสารที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะแจกให้มานะครับก็พูดถึงการพิจารณา4ข้อหลังจากศาลได้พิจารณาโดยการอภิปรายแล้วเห็นว่านี่นะฮะไล่กันไปทีละข้อเพื่อประโยชน์แห่งการพิจารณากำหนดให้บุคคลเสนอบันทึกถ้อยคำยืนยันข้อเท็จจริงหรือความเห็นล่วงหน้าต่อศาลรัฐธรรมนูญตามประเด็นที่ศาลได้กำหนดภายใน7วันนับแต่ได้รับหนังสือเพื่อประกอบการพิจารณาวินิจฉัยของศาลต่อไปเขาก็ให้โอกาสในการให้ข้อมูลเพิ่มเติมนี่ข้อที่1เพื่อจะนำมาใช้พิจารณาเพราะฉะนั้นคุณให้ข้อมูลอะไรมาเราก็ท่านก็จะพิจารณาตามที่คุณให้มาเดี๋ยวจะถามต่อว่าแล้วมันจะยืดเยื้อหรือไม่ยืดเยื้อนะฮะมาดูข้อที่2คำสั่งให้นำพยานเอกสารในสำนวนไต่สวนคดีคำวินิจฉัยเนี่ย3/67มารวมไว้ในสำนวนนี้ด้วยเพื่อประกอบการวินิจฉัยอันนี้แหละที่ทางก้าวไกลเขาบอกว่ามันไม่น่าที่จะเป็นการผูกพันทุกองค์กรแต่ศาลท่านก็บอกว่าเอามาด้วยครับคือคำวินิจฉัยที่ผ่านมานี่เอามาด้วยให้เอามาติดมาด้วยนะเพราะฉะนั้นจึงกำหนดในข้อที่3ก็คือนัดพิจารณาต่อไปวันที่3กรกฎาคมไม่ยืดเยื้อราคาซะอย่างเงี้ยแปลว่าไม่ยืดเยื้อราคายังมีเวลานี่มิถุนากรกฎาคมเดียวเองนะไม่ถึงเดือนด้วย2 สัปดาห์2 สัปดาห์ท็อปวันที่19แล้วบวกไป7เป็นเท่าไหร่ล่ะคะบวกไป7ก็จะเป็น26ครับแล้วบวกอีก7
นั่นแหละเดือนหน้าแล้วก็นี่ไงจึงกำหนดให้คู่กรณีมาตรวจพยานหลักฐานในวันที่ 9เร็วยิ่งเร็วนะ9กันเดี๋ยวก็แปลว่าท่านจะพิจารณาวันที่3แล้วพอท่านพูดถึงหลักฐานนู่นนี่นั่นแล้วเนี่ยมาดูซิว่าหลักฐานที่ท่านใช้พิจารณานั้นเป็นยังไงวันที่9ให้ทั้งสองฝ่ายคือกกต.ซึ่งเป็นผู้ร้องแล้วก็ก้าวไกลซึ่งเป็นผู้ถูกร้องมาตรวจดูเพราะฉะนั้นพอหลังจากตรวจแล้วคงไม่นานละค่ะหลังวันที่9คงไม่นานคาดเดาออกไหมครับว่าพรรคก้าวไกลจะนำอะไรเข้ามาแย้งอีกหรือว่ามองว่า9ข้อนั้นคือจบแล้วไม่แน่ใจนะเพราะว่าเขาก็มีนักกฎหมายอยู่นะการที่ศาลรัฐธรรมนูญให้โอกาสเขาเสนออะไรเพิ่มเติมแล้วเขาจะยุติแค่9ข้อได้ไม่หาอะไรเพิ่มเติมมันก็เสียโอกาสจะตอบมันก็ต้องหาอะไรเข้าไปบ้างแต่ที่แน่ๆก็คงได้พักหายใจไปอีกระยะหนึ่งไม่รู้นะถ้าเป็นพี่นะอันนี้ถ้าเป็นเป็นพี่เนี่ยอยากรู้แล้วรู้รอดจริงๆให้จบๆไปเลยคือจะมานั่งลุ้นทำไมพี่ไม่อยากลุ้นถามคนก้าวไกลก็คงจะให้อยากให้จบก็มีแหละอันนี้พี่นึกถึงพิธีกรรมของการตายครับพี่เคยอ่านพิธีกรรมไม่เอ่ยชื่อท่านนะเพราะไม่ได้ขออนุญาตท่านไว้ท่านเป็นคนหญิงท่านบอกเลยถ้าเกิดหมดสัญญาณชีพห้ามปั๊มนะคะเพราะท่านเชื่อว่าปั๊มแล้วก็คงอยู่อีกไม่นานแค่ยืดเวลาตายไปได้อาจจะเป็นหลักวัดรายเป็นวันหรือเป็นสัปดาห์เท่านั้นและถ้าเกิดรู้ว่ารักษายังไงมันก็ไม่หายเพียงแต่ว่าจะตายวันใดเท่านั้นท่านไม่ให้ใส่สายและไม่ให้เจาะให้มันจบไปเพราะฉะนั้นกรณีนี้ถ้าพี่เป็นก้าวไกลตัดสินมาเลยฉันจะได้รู้ว่าฉันจะไปหาใครอยู่30 วันก็นั่นสิจริงๆหลายคนก็บอกว่ามันนานเหลือเกินทำไมไม่รีบๆให้รู้แล้วรู้รอดคือคนดูก็อยากจะรู้ผลแต่สำหรับพี่ถ้าเกิดพี่เป็นก้าวไกลพี่ก็อยากให้มันจบจะได้ไปหาพักอยู่ไม่อยากพักหายใจแล้วนะฮะอยากจะไปหาที่อื่นอยู่แล้วโดยเฉพาะพักอันดับ3ใช่ไหมคือจริงๆแล้วเนี่ยพี่ก็ไม่รู้ก้าวไกลตอนนั้นทำไมเขาขอยืดตั้ง3 ครั้งจริงไม่พร้อมหรือเปล่าไม่รู้ก็เนี่ยเดี๋ยวรอดูว่าพยานหลักฐานเพื่อที่จะทำให้มันดูแต่ตอนนี้เขาต้องถือว่าตอนนี้เขาถือว่าได้โอกาสนะศาลให้โอกาสแล้วเพราะฉะนั้นก็คงต้องหาอะไรยื่นเข้าไปอีกโอเคอันนั้นก้าวไกลเอาว่ากันไปก่อนอีก1 บ่วงกรรมอันนี้เป็นเรื่องของคุณเศรษฐาศาลรัฐธรรมนูญนัดพิจารณาคดี40 สวยื่นถอนนายกอีกครั้งก็คือจะนัดอีกวันที่10 กรกฎาคมเนี้ยซึ่งก็ไกลกว่าก้าวไกลหน่อยศาลก็เห็นว่าเพื่อประโยชน์แห่งการพิจารณาให้หน่วยงานหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องจัดทำความเห็นแล้วส่งสำเนาเอกสารหลักฐานตามประเด็นที่ศาลรัฐธรรมนูญยื่นต่อศาลใน15 วันนับแต่วันได้รับหนังสือคือแสดงว่าเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันเพราะมันเป็นเรื่องการตีความนะครับอย่างที่เราเลยรู้กันมาเนี่ยว่าเขาถามเรื่องติดคุก10 ปีผ่านไปแล้วได้ไหมซึ่งก็ปรากฏว่าทางกฤษฎีกาเขาก็บอกว่าโอเคถ้าเกิดได้แต่ทีนี้หลายคนที่เขามองว่าแต่มันมีประเด็นอื่นต้องถามคือประเด็นจริยธรรมนะคะก็คือว่าเป็นคนที่ซื่อสัตย์เป็นเชิงประจักษ์อะไรอย่างชัดเจนอะไรพวกนี้เขาบอกข้อนั้นไม่ได้ถามเพราะฉะนั้นที่เหล่าบรรดาสวเขาก็ยื่นด้านจริยธรรมอยากรู้เหตุผลว่าถ้าจะรอดด้วยเหตุผลใดแล้วถ้าไม่รอดจะไม่รอดด้วยเหตุผลใดก็วันนั้นที่พี่คุยนะคะกับแขกของเราบอกว่าอยู่ที่การตีความว่าไอ้คำว่าเป็นคนดีเนี่ยเอาตั้งแต่ผ่านมาในอดีตหรือเอาแค่ตอนที่เป็นนายกรัฐมนตรีเอาแต่ตาช่างมาเลยวัดความดีคือความดีที่ว่าเนี่ยที่แบบจะต้องเป็นคนมีศีลมีธรรมมีจริยธรรมเนี่ยจะวัดตั้งแต่ตอนไหนถ้าเอาตั้งแต่ต้นมากับเอาตอนที่มาเป็นนายกจะมีการตัดสินที่ต่างกันซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ว่าทางศาลเขาจะว่ายังไงเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันเป็นเรื่องการตีความเนี่ยไม่รู้จะถกกันนานแค่ไหนเพราะอะไรรู้ไหมโอเคนะต๊อบจะเห็นได้ว่าการที่บอกว่ารับเรื่องเอาไว้กับการที่บอกว่าต้องพักหรือเปล่าอย่าลืมคะแนนไม่เหมือนกันนะคะใช่ต้องคำนึงประเด็นนี้ด้วยคะแนนไม่เหมือนกันเมื่อคะแนนไม่เหมือนกันมันก็ทายว่ามันก็สามารถทายได้ว่า
ในการถกกันเพื่อตีความกฎหมายเนี่ยนะคะ น่าจะต้องถกกันนาน แต่ที่เพิ่มเติมเนี่ยในวันเมื่อวานที่ผ่านมาก็คือว่าใช่ไหมได้พยานเพิ่มเติมไป ก็คือคุณนัทจารีเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ผมอยากรู้ว่าคุณนัทจารีจะไปให้รายละเอียดอะไรต่อศาล พี่ว่าเขาได้รับการติวแล้วล่ะ นะคิดว่าเป็นไม้เด็ดไหม ต้องมีคนติวแล้วล่ะที่เราไม่รู้กฎหมายเราไม่รู้ไม้เด็ดมันคืออะไร แต่คงจะมีคนติวให้ ถาม อย่าง อาจารย์วิ แน่ ษณุดีไหม อุตส่าห์ไม่พูดพี่บอกมีคนติวต๊อบกันเนาะ โอ้ยท่านผู้ชมไม่รู้เลย จะไปยุ่งกับฉันทำไมนะ โอเค จะสู้ในศาลต่อยังไงนะเพราะว่าแหมพฤติกรรมในอดีตคุณพิชิตก็ได้มา คือของคุณพิชิตพี่กำลังพูดนี้พี่พูดถึงตัวนายกว่าที่จะนายกไปสนับสนุนคุณพิชิตเนี่ยนายกมีความเสียหายด้านจริยธรรมด้วยหรือเปล่าเนี่ยเขาจะมองนายกช่วงไหนตอนไหนอย่างไร แต่พฤติกรรมในอดีตอ่ะมันก็เป็นที่ประจักษ์อ่ะ ก็ยกให้ศาลท่านเถอะ โอเคนะก็เราก็น้อมรับนะ แต่ ไม่ พี่ ว่าจะ เชื่อ เป็นอ ว่า ย่าง ข ไร องคุณเศรษฐาจะนานกว่าของก้าวไกล คิดว่าก้าวไกลได้ไปก่อนเนาะไปก่อนคือได้อยู่ก่อน ก็อย่างน้อยที่สุดนะพิจารณาวันที่ 3อ่ะแต่นี่วันที่ 10อ่ะ โอเคใช่เพราะว่า 3 มัน มากกว่า 10ไหมนะ ต่างวันดีแล้วฮะอย่ามาตรงวันเดียวกันเลย เดี๋ยวมันจะดูรู้สึกวุ่นวายกันทั้งวันนะในวันนั้น ก็อย่างใช่วันที่ 18ที่ผ่านมาก็4เรื่องอ่ะ เลยฮะ